ในหน่วยย่อยของการอ่านนี้เราจะประมวลองค์ความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนมาในแต่ละบทเพื่อนำมาช่วยเราในการอ่านที่ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นบทเรียนแรกเราจะเน้นเรื่องของการหาคีย์เวิร์ดที่สำคัญในการอ่านซึ่งเราได้ฝึกกันมาบ้างแล้วนะคะในกิจกรรม Pre-reading Strategies ช่วง Skimming และ Scanning ค่ะบทเรียนที่ 2ในหน่วยย่อยเราจะฝึกแยกข้อมูลปฐมภูมิออกจากข้อมูลทุติยภูมิค่ะและบทเรียนสุดท้ายก่อนทำข้อสอบประจำหน่วยการอ่านเราจะมาทำความคุ้นเคยกับเทคนิคการโฆษณาชวนเชื่อและข้อมูลข่าวสารปลอมที่เราอาจต้องพบเจอในแต่ละวันในฐานะที่เป็นบัณฑิตเราควรจะมีสติและมีวิจารณญาณในการแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อคิดเห็นส่วนตัวหรือข้อมูลปลอมได้นะคะเรามาเริ่มบทเรียนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ Finding the right keyword หรือการหากุญแจคำที่สำคัญในการอ่านคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับบัณฑิตผู้มีประสบการณ์อย่างเราแล้วนะคะลองนึกทบทวนกันว่าเราหาคีย์เวิร์ดในบทอ่านกันได้ด้วยวิธีใดบ้างวิธีหาแบบง่ายที่สุดคือหาตัวพิมพ์ที่แตกต่างสะดุดตาจากตัวอักษรตัวอื่นในบทอ่านนั้นเช่นตัวพิมพ์หนาตัวพิมพ์เอ็นตัวพิมพ์ที่ถูกขีดเส้นใต้คีย์เวิร์ดมักปรากฏในตำแหน่งของชื่อเรื่องหัวข้อย่อยของเรื่องคำหรือวลีที่ยาวๆที่ถูกทำให้สั้นลงและนำไปใส่เป็นคีย์เวิร์ดหรือเป็นข้อมูลที่สำคัญในตารางภาพของบทอ่านนั้นหรือคำที่เราได้จากการทำ skimming และ scanning ที่พบเห็นอยู่หลายที่ในบทอ่านนั้นค่ะและคำศัพท์เฉพาะหรือ terminology ที่เด่นในบทอ่านล้วนแล้วเป็นคีย์เวิร์ดทั้งสิ้นค่ะ Finding the right keyword เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการอ่านตำราเรียนที่เป็นภาษาอังกฤษการอ่านเพื่อเอาใจความ reading comprehension และการทำข้อสอบการอ่านทุกรูปแบบถ้าผู้อ่านหาคีย์เวิร์ดได้ผู้อ่านก็จะอ่านด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเข้าใจดีขึ้นและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วเมื่อหาคีย์เวิร์ดพบผู้อ่านควรทำอย่างไรต่อดีล่ะคะวิธีการจัดการกับคีย์เวิร์ดทำได้หลายวิธีด้วยกันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะคะเช่นทำไฮไลท์ underline หรือ take note ก็ได้ค่ะในบทเรียนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ primary source ข้อมูลปฐมภูมิและ secondary source ข้อมูลทุติยภูมิค่ะครูมั่นใจว่าในชีวิตการเรียนหนังสือของเรามานั้นเราคงได้พบเจอข้อมูลทั้งสองรูปแบบกันแล้วเพียงแต่ว่าเราจะสามารถบอกความแตกต่างของมันได้แน่ชัดขนาดไหนเท่านั้นเองค่ะ Primary sources คืออะไรและได้แก่อะไรบ้างล่ะคะข้อมูลปฐมภูมิคือบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์หรือหลักฐานชิ้นงานคำพูดหรือบทเพลงที่ถูกสร้างขึ้นมาณช่วงเวลาหนึ่งณสถานที่หนึ่งณเหตุการณ์ที่เรากำลังทำการศึกษาอยู่เช่นเป็นข้อมูลชั้นที่1จดหมายส่วนตัวสมุดบันทึกปาฐกถาอัตชีวประวัติโน้ตความจำส่วนตัวภาพถ่ายของจริงเพลงภาพวาดและงานศิลปะต้นฉบับทุกรูปแบบข้อมูลการวิจัยการสำรวจการสัมภาษณ์การทดลองและสิ่งประดิษฐ์เอกสารที่ผู้ประสบเหตุเป็นคนเขียนเองและบอกเล่าโดยตรงเองหลักฐานที่เป็นทฤษฎีและมุมมองอิงประวัติศาสตร์ล้วนแล้วเป็น primary sources ค่ะส่วน secondary sources ข้อมูลทุติยภูมิเป็นข้อมูลที่เกิดจากการนำข้อมูลปฐมภูมิที่ได้มานั้นมาบอกเล่ามาวิเคราะห์และวิจารณ์เพิ่มเติมเช่นข้อมูลชั้น2ทุกชนิดข้อคิดและเหตุการณ์ที่นำมาอภิปรายและวิเคราะห์ชีวประวัติการตีความบทวิจารณ์และข้อคิดเห็นจากข้อมูลปฐมภูมิทั้งสิ้นบทความบทปริทัศน์หนังสือที่ถูกนำมาจากปฐมภูมิเพื่อมาวิเคราะห์อีกทีค่ะข้อมูลปฐมภูมิและข้อมูลทุติยภูมิเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญต่อการเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับบัณฑิตศึกษาข้อมูลปฐมภูมิถูกนำมาใช้ในการอภิปรายข้อมูลของทุกงานวิจัยที่มีการทดลองและสังเกตการณ์ใช้สนับสนุนข้อกล่าวอ้างและข้อวิพากษ์วิจารณ์ช่วยสร้างประเด็นในการเขียนประโยคโต้แย้งหรือการเขียนเชิงให้เหตุผลในงานเขียนวิทยานิพนธ์และข้อมูลปฐมภูมิยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ
ที่นักวิจัยหรือผู้เก็บข้อมูลใช้เพื่อวิเคราะห์และประเมินข้อมูลดิบที่ยังไม่ได้กรองค่ะส่วนข้อมูลทุติยภูมินำมาใช้เขียนโต้แย้งเพื่อการป้องกันวิทยานิพนธ์ใช้เพื่อให้ข้อโต้แย้งนั้นมีความแข็งแรงและมีเหตุผลมากขึ้นใช้เพื่อพิจารณาความคิดเห็นของผู้อื่นเรียนรู้จากมุมมองต่างๆให้ขอบเขตของหัวข้องานวิจัยให้ผู้วิจัยได้เลือกและศึกษาใช้เป็นข้อมูลเพื่ออ้างอิงในบทที่1ของงานวิจัยความสำคัญของปัญหาและนำมาอภิปรายในบทที่2การค้นเอกสารและงานวิจัยค่ะครูขอสรุปอีกครั้งนะคะว่า primary sources คือข้อมูลปฐมภูมิคือหลักฐานชิ้นงานหรือคำพูดที่ถูกสร้างขึ้นโดยบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นโดยตรงดังนั้นของเก่าทุกชิ้นไม่ได้ถูกนับว่าเป็น primary sources นะคะแต่ต้องเป็นข้อมูลชั้นที่1เท่านั้นข้อมูลที่เกิดขึ้นโดยตรงไม่มีการรวบรวมมาก่อนในขณะที่ secondary sources หรือข้อมูลทุติยภูมิเป็นข้อมูลชั้นที่2เกิดจากการรวบรวมและนำข้อมูลปฐมภูมิมาบอกเล่าวิเคราะห์วิจารณ์เพิ่มเติมอีกทีถ้าหากเราจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นได้ชัดหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวประจำวันของวันที่15เมษายนปี1912พาดหัวข่าวเรื่องเรือไททานิกล่มหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ถือเป็น primary source ค่ะส่วนหนังสือพิมพ์ที่ตีพิมพ์ภายหลังเหตุการณ์เพื่อเล่าเรื่องวิเคราะห์เหตุการณ์การล่มของเรือไททานิกถือเป็น secondary sources ค่ะข้อมูลจากทั้งสองแหล่งล้วนมีค่าและมีประโยชน์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษาค้นคว้าเพื่อใช้ในงานวิจัยต่อไปในอนาคตนะคะ